ทีเนี้ยทั้งหมดที่เล่ามาให้ฟังเนี้ยมันก็ไม่ใช่ว่ามีพี่ทำคนเดียวใช่ป่ะแต่มันก็มีบางคนเขาก็ทำด้วยสิ่งที่พี่ต้องทำต่อมาคือพี่ต้องมาวิเคราะห์ว่าในตลาดที่พี่ทำเนี่ยมันมีใครเขาทำอะไรกันบ้างใช่ป่ะพี่ก็วิเคราะห์ออกมาเราเรียกสิ่งนี้ว่าการทำ competitor analysis การทำ competitor analysis อ่ะคือการที่วิเคราะห์ว่าในตลาดเรามีใครเป็นคู่แข่งเราบ้างพี่ก็วิเคราะห์ออกมาเลยว่าในตลาดเนี้ยมีใครที่ทำธุรกิจเหมือนเราบ้างบางตัวน้องอาจจะรู้จักอย่างใครรู้จักคอนวีบ้างใครเคยช้อปปิ้งเครื่องสำอางผ่านคอนวีก็มีคอนวีหรือเว็บไซต์อย่าง Beauty Cool อะไรอย่างเงี้ยอาจจะเคยเห็นกันบ้างผ่านหูผ่านตาสิ่งที่พี่ทำขึ้นมาเราทำสิ่งที่เรียกว่าการทำ competitor analysis พี่แบ่งออกมาเป็น2ข้างนี้เราเรียกว่า retailer พี่เขียนตารางฝั่งนี้ว่า retailer คือธุรกิจค้าปลีกใช่ป่ะแล้วธุรกิจฝั่งขวาคือ retailer ฝั่งซ้ายพี่เขียนว่า solution provider หมายความว่าอันนี้คือขายของอันนั้นคือคนให้บริการการทำการตลาดหรืออะไรเงี้ยคือเป็นฝั่งของการให้บริการส่วนอันบนเนี่ยพี่เขียนคำว่าอะไรครับ vertical มันคือการสิ่งที่เรียกว่าเฉพาะกลุ่มอย่างของธุรกิจพี่คือเฉพาะกลุ่มเครื่องสำอางอันนี้เขาเรียกว่า vertical แต่ถ้าอีกอันนึงเขาเรียกว่า horizontal คือไม่ใช่แค่เครื่องสำอางแล้วอย่าง top value เนี่ยหรือ Tesco Lotus เนี่ยเขาไม่ได้มีขายแค่เครื่องสำอางเขาขายมันทุกอย่างขายหมูขายตู้เย็นขายโทรศัพท์มือถืออันนี้เขาเรียกว่า horizontal สิ่งที่พี่ทำเนี่ยพี่ทำสิ่งที่เรียกว่า brand positioning พี่ก็ถามว่าอ้าวแล้วอย่างเงี้ยถ้าเทียบกับคู่แข่งในตลาดพี่อยู่ตรงไหนคู่แข่งอยู่ตรงไหนการทำตรงนี้ขึ้นมาเพื่อให้รู้ว่าสิ่งที่เราทำมีใครเป็นคู่แข่งเราบ้างแล้วเราจะทำยังไงให้ตัวเราไม่ไปทับกับคู่แข่งการที่เราไม่ไปทับกับคู่แข่งมันทำให้เขาไม่ได้แข่งกับเราโดยตรงเราก็จะไม่ได้เผชิญหน้าทางธุรกิจกับเขาโดยตรงเพื่อที่ทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นสิ่งที่พี่ทำพี่วางแบรนด์ positioning ของตัวเองไว้2จุดอย่างนี้จุดแรกคือจุดที่ไม่มีใครเข้ามาทับเลยก็คือเป็น vertical solution provider เวลามองต้องมอง2อันนะสมมุติมอง quadrant ฝั่งซ้ายบนก็คือ vertical solution providerก็คือบริการเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องสำอางโดยเฉพาะเลยเราเป็นในตลาดเราเป็นสตาร์ทอัพเจ้าเดียวที่ทำเรื่องนี้แต่ถ้าเป็นฝั่งที่เป็น vertical retailer คือค้าปลีกแบบ vertical คือเครื่องสำอางอย่างเดียวมีคู่แข่งเยอะเลยมีคอนวีมีเว็บนู่นเว็บนี่เว็บนั่นหมายความว่าอันนี้คือจุดที่เราต้องไปแข่งกับคนอื่นจุดต่อมาคือ horizontal ใช่ไหมครับ horizontal solution provider หมายความว่าอันนี้ก็คือเป็นคู่แข่งอ้อมๆเหมือนพี่ก็คือเขาอาจจะมีเซอร์วิสบางอย่างมาแข่งเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องสำอางด้วยแต่จริงๆแล้วเขาทำทุกอย่างเขาให้บริการเหมือนพี่เลยแต่ทำให้กับทุกๆธุรกิจส่วนฝั่งสุดท้ายคือ horizontal retailer พวกที่เป็นค้าปลีกที่ขายทุกอย่างเลยก็คือเว็บพวกนี้นะครับอันนี้คือมันทำให้เรารู้ว่าเราอยู่ตรงไหนแล้วเราจะจัดการกับคนจะคู่แข่งกับเรายังไงแล้วก็อันต่อมาอันนี้สำคัญมากอันนี้เรียกว่า unfair advantage unfair ก็คือไม่ fair advantage ก็คือข้อได้เปรียบของเราคำว่า unfair advantage หมายความว่าเรามีอะไรที่คู่แข่งเราไม่มีและเขาไม่มีทางที่จะมีเท่าเราได้แน่ๆหรือเขาไม่มีทางจะมีเท่าเราได้ในระยะเวลาอันสั้นหมายความว่ายังไงครับหมายความว่าไอสิ่งที่พี่ทำบางอย่างถามว่าคู่แข่งจะก๊อปได้ไหมมันก็ก๊อปได้แต่คำว่า unfair advantage คือเขาต้องก๊อปเราไม่ได้หรือเขาก๊อปเราได้ช้าที่สุดคือช้าจนเราแบบรวยไปแล้วแล้วเขาถึงจะก๊อปเราทันอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ถามว่าแล้วสิ่งที่พี่มีคืออะไรพี่ได้รับเงินลงทุนจนตอนนี้ได้รับเงินลงทุนมาแล้ว3ก้อนตอนแรกเลยเนี่ยปี2014พี่ได้มา 1.2 ล้านปี2015พี่ได้มา3ล้าน5แสนปี2017ได้มาอีกล้านนึงทีเนี้ยไอตัวที่สำคัญคือพี่ได้สิ่งที่เรียกว่า strategic investment คำว่า strategic investment คือไม่ได้แค่เอาเงินมาให้เราอย่างเดียวแต่เขาก็คือมีความร่วมมือกับเราในเชิงกลยุทธ์ด้วยคำว่าความร่วมมือกับเราในเชิงกลยุทธ์คืออะไรก็คือเป็นนักลงทุนที่ไม่ได้มีแต่เงินแต่เขาทำธุรกิจเหมือนเราแต่ทำในอีกด้านหนึ่งคือพี่ได้รับเงินลงทุนจากคนที่ทำธุรกิจเครื่องสำอางซึ่งเมื่อกี้พี่บอกแล้วใช่ไหมว่าคนทำธุรกิจเครื่องสำอางในประเทศไทยทั้งตลาดมันอยู่ประมาณ200,000 ล้านใช่ป่ะบริษัทที่มาลงทุนให้พี่เนี่ยจริงๆเมื่อกี้200,000 ล้านแต่ถ้า total คือถ้ารวมนำเข้าส่งออกด้วยมันอยู่ที่500,000 ล้านครับแต่ว่าบริษัทที่มาลงทุนให้พี่มีรายได้ต่อปีละ500 ล้านแต่เขาเอาเงินส่วนหนึ่งมาลงให้พี่สำหรับการทำออนไลน์อย่างเดียวก็คือเขากินส่วนแบ่งตลาดอยู่ที่ 0.1% ของตลาดทั้งประเทศแล้ว0.1% มองดูเหมือนเปอร์เซ็นต์น้อยนะประเทศนี้500,000 ล้านแต่ว่าบริษัทนี้มี500 ล้านที่ได้รายได้ทุกปีเขาก็มาลงทุนเพื่อที่เขาก็หวังว่าเขาจะออนไลน์เขาจะแข็งแรงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เลยสามารถที่จะทำไอ้ที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ได้ก็คือไอ้ทั้งหมดเนี้ยไอ้เซอร์วิสต่างๆพวกนี้พี่มีพาร์ทเนอร์ที่มาช่วยทำตรงนี้พี่ช่วยได้ถึงขนาดที่ว่าไม่รู้อยากจะผลิตเครื่องสำอางอะไรคือเดินมาหาได้พี่ก็ส่งไปให้หุ้นส่วนที่ทำด้วยกันคือเป็นโรงงานผลิตคือมาหาพี่ผลิตเครื่องสำอางเลยผมมีตังค์อยู่100,000ผมทำครีมอะไรได้บ้างพี่ก็ให้ฝ่ายพัฒนาผลิตภัณฑ์คิดมาให้ว่าน้องทำครีมตัวนี้นะลงทุนกระปุกละ30สินค้าอย่างที่เราเห็นเราเห็นขาย B Secret อย่างเงี้ยขายกระปุกละ360ใช่ป่ะน้องรู้ว่าต้นทุนจริงๆเท่าไหร่
ต้นทุนจริงๆอ่ะพี่ว่าไม่ถึง30 บาทเวลาเขาผลิตกันนะครับเขาผลิตกันระดับ 100,000 กระปุก 200,000 กระปุกน้องรู้ไหมครับว่าครีมตัวเดียวกันน่ะสมมติถ้าสั่งผลิต100 กระปุกน้องอาจจะได้ต้นทุนกระปุกละ150 บาทแล้วน้องก็ไปขาย300แต่ถ้าน้องเปลี่ยนจากผลิต100 กระปุกเป็นผลิต 1,000 กระปุกน้องอาจจะได้ต้นทุนจาก150เหลือ120มันจะค่อยๆลดลงใช่ไหมแต่ถ้าน้องผลิตไปถึงจุดหนึ่งที่มันมากพอครับต้นทุนจากกระปุกละ150เหลือ30 บาทให้เดาใหม่ยกตัวอย่างอายไลเนอร์ใครเคยซื้ออายไลเนอร์ในเซเว่นบ้างแท่งละเท่าไหร่ครับ119 129 149คิดว่าต้นทุนเท่าไหร่เดากันดีกว่า19 บาทแต่ถ้าผลิตสัก100,000 แท่งอย่างเงี้ยต้นทุนอาจจะเหลือสัก8 บาท7 บาทอะไรอย่างเงี้ยรู้ไหมว่าทำไมไอ้พวกที่เป็นเด็กๆวัยรุ่นมันถึงเป็นอายุน้อย100 ล้านได้เพราะจริงๆแล้วเพราะตอนแรกมันก็ผลิตน้อยๆแหละตอนแรกมันก็ผลิต100สักพักพอมันเริ่มขายดีมันก็ผลิต1,000ถ้ามันขายดีขึ้นอีกมันก็ผลิต10,000แล้วกำไรมันแบบมหาศาลมากอิชิตันต้นทุนขวดละเท่าไหร่รู้ป่ะทั้งหมดเลยที่ขาย2 บาทพี่เลยบอกว่า unfair advantage ของพี่พี่มีโรงงานเป็นแบ็กอัพน้องไปหาคอนวี่น้องอาจจะได้แค่ขายของได้แต่น้องมาหาพี่น้องต้นทุนต่ำลงน้องผลิตครีมน้องบอกน้องถือลาแมมาหาพี่เลยพี่ก๊อปลาแมให้หน่อยถามว่าพี่ก๊อปได้ไหมก๊อปได้ครับ 95% ไม่เกินได้แค่ 95% นะไม่เหมือน 100%อย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะฉะนั้น unfair advantage ของพี่เวลาทำสตาร์ทอัพคืออะไรพี่ไม่ได้มีแค่ขายของออนไลน์พี่มีผลิตให้ด้วยออกแบบให้ด้วยดีลบล็อกเกอร์ให้ด้วยอยากได้แพรรี่พายอยากได้โมเมก็หาให้ได้แต่มีตังจ่ายเปล่าอันนั้นว่าอีกนั่นแหละนี่คือเหตุผลว่าการมี unfair advantage จึงทำให้การทำสตาร์ทอัพของเรามันสู้คนอื่นเขาได้เราไม่ได้จำเป็นต้องเป็นบริษัทที่ใหญ่เท่าคนอื่นแต่ว่าถ้าเรามี unfair advantage เราก็จะสู้ได้อันนี้คือเรื่องของ unfair advantage แล้วคนที่เป็นที่ปรึกษาให้พี่เป็นเจ้าของโรงงานทำเครื่องสำอางเปิดโรงงานมา46 ปีคนที่ทำเป็นที่ปรึกษาให้พี่เป็นผู้บริหาร Tesco Lotus อย่างเงี้ยแล้วเขาก็มาเป็นที่ปรึกษาให้พี่อีกทีเพราะฉะนั้นก็คือคนที่มาเป็นที่ปรึกษาเราเขาเชี่ยวชาญเรื่องค้าปลีกเชี่ยวชาญเรื่องเครื่องสำอางแล้วทำไมเราจะถึงจะสู้คนอื่นไม่ได้ใช่ปะเพราะฉะนั้นถ้าน้องจะทำสตาร์ทอัพสิ่งที่สำคัญที่น้องต้องมีคือนอกจากมีไอเดียที่ดีแล้วน้องต้องมีที่ปรึกษาที่เจ๋งด้วยแล้วถามว่าที่ปรึกษาที่เจ๋งก็จะมาหาเราได้ยังไงตัวเราต้องมีไอเดียที่เจ๋งพอแล้วเราก็แบบไปงานพวกสตาร์ทอัพอะไรเงี้ยไปงานที่เขามีรวมสตาร์ทอัพหรือรวมพวกนักลงทุนอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ได้นักลงทุนจากการไปงานเหล่านี้นะอันนี้คือเรื่องของ revenue stream คือว่าสมมุติถ้าโปรดักต์น้องเจ๋งมากเลยแต่มันทำเงินไม่ได้นักลงทุนก็ไม่ลงทุนกับน้องแต่สิ่งที่พี่ทำพี่ก็พรูฟให้เห็นว่าโปรดักต์เราเจ๋งนะแล้วรายได้มันจะมายังไงอันแรกเลยพี่บอกว่าคนเอามาฝากกับพี่ขายเนี่ยพี่คิดค่าฝากนะรายการละ 2,000 ต่อปีละ 2,000 ถูกป่ะผลิตครีมมาตัวนึงน้องไปจ้างผลิตครีม100,000เงี้ยพี่เก็บ 2,000ถูกมากเลยคนก็เลยแบบโอเคพร้อมจ่ายแต่ว่าถ้าพี่ขายได้พี่ขอเก็บ 40% นะเยอะป่ะรู้สึกเหมือนเยอะใช่ไหมสมมติสินค้าน้องตัวละ100พี่ขอเก็บ40 บาทแต่ถามว่าเก็บ40 บาทเนี่ยพี่เก็บไปทำอะไรพี่มีคนตอบคำถามให้น้องเวลาคนถามสินค้าน้องมาพี่มีคนแพ็คของให้พี่มีคนส่งของให้พี่โปรโมทโฆษณาให้ซื้อกล่องไปรษณีย์ให้พี่มีทุกอย่างให้น้องเรียกง่ายก็คือว่านอนอยู่บ้านรอรับตังค์เพราะฉะนั้นพี่เลยต้องเก็บเยอะเก็บ 40% แต่ว่าถ้าขายไม่ได้ก็ไม่เก็บแต่ขายได้พี่ก็เก็บถ้าน้องสินค้าน้องสมมติต้นขายชิ้นละ1,000อย่างเงี้ยพี่เก็บ400แต่พี่ทำทุกอย่างให้เลยน้องได้600ต้นทุนครีมน้อง100น้องเหลือชิ้นละ500นอนตีพุงอยู่บ้านได้ตังค์แล้วสบายแล้วอันนี้ก็คือเป็นช่องทางรายได้ช่องทางที่1แต่โปรดักที่ดีต้องมีช่องทางรายได้มากกว่า1โปรดักของเราไม่ได้มีแค่นี้สมมุติว่าพี่ก็มีช่องทางอีกอันหนึ่งว่าอันนี้คือขายในเว็บพี่อย่างเดียวนะแต่ถ้าอยากขายเว็บอื่นด้วยพี่เก็บปีละ 6,900 เมื่อกี้ก็อธิบายให้แล้วว่ามันถูกใช่ป่ะอันนี้ทางที่1ทางที่2สมมุติว่าอยากโปรโมทพี่หนูอยากให้แบรนด์หนูน่าเชื่อถืออยากให้สมาชิก G-Bar รีวิวของให้หนูหน่อยอยากไปขึ้นอยู่ในเว็บไซต์ Sista Cafe หน่อยอะไรเงี้ยอยากให้แฟนเพจ Sista Cafe โปรโมทให้ทำไงบ้างพี่ก็มีเซอร์วิสให้มีคิดค่าบริการเป็นรายครั้งแล้วแถมของบางอย่างเนี้ยพี่ซื้อมาขายเองก็มีแบบพี่เห็นว่าตัวเนี้ยมันน่าสนใจพี่ก็ซื้อมาแบบทีละเยอะๆซื้อมาทีละ500ชิ้น1,000 ชิ้นแล้วก็มาทำกำไรพี่ก็ได้กำไรตั้งแต่ 10% ถึง 400% ต่อชิ้นทั้งหมดที่ทำมาเนี่ยมันคือไอเดียใช่ป่ะแต่ว่าสุดท้ายเวลาเราทำโปรดักต์สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันต้องลงมือทำพอมันลงมือทำมันต้องมีผลลัพธ์ที่พิสูจน์ได้สมมุติว่าน้องใครจะมาลงทุนกับน้องน้องบอกว่าเฮ้ยผมมีสถิติให้ดูว่าที่ผมทำเป็นยังไง